ากาศปังอันนี้ดอกกระเจียวดอกกระเจี๊ยบโดนมาเท่านึงให้คอฟฟี่ไม่ผิดเกิดดีกว่าor the thing I don't have. In my mind, buy now is medicine leaf like that. Let's snack like this. This is what my thing. I'm eating this one. You like you buy? I don't want it. ขนมจีนนี่มันผัดไทยกับข้าวปุ้นdon't have it but Thai Chinese market don't even have it สลัดปลาแดกjust stick to just the หมกป่า that's fish steak okay that's it หมกป่าหอดบานละ10 ประแดก8 ดอนเกือบ9 ดอนคนเลย8 ดอนตายกาแฟของไทย Oh no this is like a big sugar everything look like good coffee right here แป้งสิงคโปร์เฮ็ดเป็นกาแฟได้ยังอีกโอ้พักอันนั้นพักคะผักแกงหน่อไม้ดอกกระเจี๊ยบ This is make a tea
sour too. This is good for the who have the better the better problem is sour good right here. I got all the got coffee. I'm gonna try this coffee. 3-in-1, but Thai coffee may be better than Vietnam, you know. So I try, and I got coffee powder, Oleang, cafe Oleang. พี่น้องเลยซื้อหลายอะไรแนวลูกปลาลูกซีนลูกปลามีแต่ลูกปลาซื้อมาก็หลายกระส่ายทอดมันทง1-2 เดือนป่าบ่ได้แพงหรอกไม่ได้ชิปทอดมันอาลาดทอดมันเฮียสนุกกินหลายอะไรแนวมะพร้าวอ่อนนี่บัดทุกอย่างเลยเดี๋ยวบาฮาบ่มีเดิมอยู่อเมริกามีทุกอันนี่หัวกระส่ายตัดมาเรียบร้อยเขาผัดใส่ปลาใส่หยังกินแซ่บด่วนเลยหัวกระส่าย2 ถุงหลังจากนั้นก็เมดาใบยะนางพี่น้องเลยนี่คือกันเด้ออยู่อเมริกามาจากเมืองไทยพุ่นละมาเลยแกงหน่อไม้หรือว่าเห็ดเห็ดหยังก็ใส่ยะนางก็แซ่บทอดมัน5 ถุงสนุกกินซื้อมาบดเงิน100แล้วก็ลูกซีนปลาแล้วก็มะพร้าวอ่อนสดผักขะกระส่ายแล้วก็ผักใบยะนางพี่น้องเลยมื้ออื่นจะเร็วกินเยอะแยะเลยเอามาเบิ่งวายบัดนี้วาย how much you spend this two 40 under 40วายโอเคเหล่าฝรั่งHappy Saturday มื้อนี้สุขสันต์วันเสาร์เลยพี่น้องเลย Happy Saturday you want anything snack over here look at I got all the fish cake how much you want This is correctly what they but say the A-M-E that's the A-Du-Vin that's like Coats a province I'm saying alright okay open it up okay over here that's it that's good that's it She went to 9 ounce today y'all alright happy Saturday Yep สุขสันต์วันเสาร์พี่น้องเอ๋ยมาเด้อมากินเหล้ากันมาเด้อมาถึงเครื่องแก้มค่อยนะ Cheers Not that bad Okay I remember that now refrigerator โอเคเท่านั้นล่ะขอบใจหลายๆทุกคนที่ติดตามโอเคบ๊ายบายพบกันใหม่เด้อ